ในบทเรียนการอ่านตอนต้นผู้เรียนได้ศึกษาถึงกลยุทธ์ก่อนการอ่านและเทคนิคการอ่านหลากหลายรูปแบบด้วยกันสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาการอ่านของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะต่อมาเราได้แยก Main Idea หรือใจความสำคัญออกจาก Supporting Idea ซึ่งเป็นข้อมูลรายละเอียดที่สนับสนุนใจความสำคัญนั้นและสามารถบอกความแตกต่างระหว่าง Fact หรือข้อเท็จจริงกับ Opinion ความคิดเห็นส่วนตัวของผู้เขียนต่อไปนี้เราจะมาวิเคราะห์เช็คลิสต์ของผู้เขียนว่าผู้เขียนต้องการจะสื่ออะไรให้ผู้อ่านได้รับรู้บ้างค่ะในหน่วยการอ่านตอนต้นเราได้เรียนรู้กลยุทธ์และเทคนิคการอ่านรูปแบบต่างๆที่จะช่วยให้การอ่านของเรามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อมาเรายังได้เรียนรู้ที่จะแยกใจความสำคัญ Main Idea ออกจาก Supporting Details ข้อมูลรายละเอียดสนับสนุนใจความสำคัญนั้นเราได้เรียนรู้ว่าอะไรคือข้อเท็จจริง Facts หรืออะไรคือ Opinion ความคิดเห็นความเชื่อส่วนตัวของผู้เขียนคราวนี้ค่ะเราจะมาวิเคราะห์กันให้ละเอียดมากขึ้นถึงตารางข้อมูลเป็นเช็คลิสต์ของผู้เขียนสิ่งที่ผู้เขียนมักคำนึงถึงเวลาท่านขีดเขียนข้อมูลให้เราอ่านกันอันดับแรกในบทเรียนนี้เราจะมาศึกษากันถึงข้อมูลที่ผู้เขียนมักคำนึงถึงและเป็นสิ่งที่ผู้อ่านอย่างเราต้องคอยจับตามองกันค่ะในฐานะที่เป็นบัณฑิตทำไมเราต้องทำความรู้จักกับ Author Checklist และ Author Checklist อันนี้จะช่วยเราอย่างไรบ้างในเรื่องของการอ่านแล้วเราค่อยมาทำความเข้าใจรายละเอียดในแต่ละข้อของเช็คลิสต์ของผู้เขียนกันค่ะ Author Checklist ที่เราจะมาศึกษามี4ส่วนด้วยกันคือ Purpose วัตถุประสงค์ของผู้เขียน Point of View มุมมองความคิดเห็นของผู้เขียน Tone น้ำเสียงหรือโทนการเขียนของผู้เขียน Intended Audience ผู้ฟังที่แท้จริงของผู้เขียนเพื่อให้ได้ผลสำเร็จในการอ่านบัณฑิตควรเข้าใจวัตถุประสงค์ของผู้เขียนเราอาจจะเคยได้เรียนรู้มาว่าวัตถุประสงค์ของผู้เขียนมีตัวย่อคือ PIE PIE P ย่อมาจาก persuade โน้มน้าว I inform บอกเล่าและ E entertain ให้ความบันเทิงแต่วันนี้เราจะมาศึกษาวัตถุประสงค์4แบบของผู้เขียนที่บัณฑิตควรทำความคุ้นเคยกันค่ะแบบที่1 expository หมายถึงการเขียนเพื่อบอกเล่าและอธิบายเราสามารถพบงานเขียนประเภทนี้ในนิตยสารทางการศึกษาบทความคู่มือและตำราเรียนเป็นต้นแบบที่2 persuasive หมายถึงการเขียนเพื่อนำเสนอแนวความคิดและเป็นการโน้มน้าวให้ผู้อ่านเห็นคล้อยตามความคิดเห็นของผู้เขียนเช่นการเขียนเพื่อปกป้องแนวความคิดของตัวเองเพื่อวิพากษ์วิจารณ์เพื่อสนับสนุนเพื่อเปลี่ยนแปลงและเพื่อตัดสินแบบที่3การเขียนแบบ narrative หมายถึงการเขียนเพื่อเล่าเรื่องเล่าถึงเหตุการณ์หรือการลำดับเหตุการณ์แบบที่4การเขียนแบบ descriptive หมายถึงการเขียนเพื่อบรรยายหรือพรรณนารายละเอียดของตัวบุคคลสถานที่และเหตุการณ์รวมถึงความรู้สึกที่มีต่อสิ่งเหล่านั้นผู้เขียนมีมุมมองของการเขียนอยู่3ลักษณะที่ผู้อ่านควรสังเกตไว้นะคะมุมมองแบบที่1ผู้อ่านจะได้อ่านเรื่องราวในสรรพนามบุรุษที่1ซึ่งเป็นมุมมองด้านเดียวของตัวเอกของเรื่องโดยที่ผู้เขียนมักแทนตัวด้วยสรรพนามว่าผมข้าพเจ้าหรือพวกเรามุมมองแบบที่3ผู้อ่านจะได้อ่านเรื่องราวในสรรพนามบุรุษที่2ซึ่งผู้เขียนมีเจตนาจะพูดกับผู้อ่านโดยตรงและผู้เขียนมักใช้สรรพนามเรียกคุณหรือท่านอยู่ตลอดมุมมองแบบที่3ผู้อ่านจะได้อ่านเรื่องราวในสรรพนามบุรุษที่3ซึ่งผู้อ่านจะเห็นเรื่องราวทุกอย่างรวมถึงความคิดเห็นในหลายแง่มุมของทุกคนที่เกี่ยวข้องโดยที่ผู้เขียนมักใช้สรรพนามแทนว่าเขาเธอหรือเอ่ยชื่อบุคคลนั้นโดยตรงเมื่อผู้อ่านเข้าใจวัตถุประสงค์และมุมมองของผู้เขียนแล้วผ
ผู้อ่านก็จะสามารถประเมินทัศนคติและอารมณ์ของผู้เขียนที่มีต่อเนื้อหาที่เขียนโดยดูได้จากระดับการใช้คำถ้าผู้เขียนมีทัศนคติที่ดีต่อเนื้อเรื่องผู้เขียนจะใช้คำหรือประโยคที่ยาวขึ้นเพื่อแสดงความสุภาพความคิดในแง่บวกและให้ความรู้สึกที่ดีๆถ้าผู้เขียนมีทัศนคติที่เป็นกลางผู้เขียนจะใช้ประโยคที่มีลักษณะเป็นกลางๆแบบบอกเล่าแต่ถ้าผู้เขียนมีทัศนคติที่ไม่ดีผู้เขียนอาจใช้คำหรือประโยคที่มีความหมายในแง่ลบหรืออาจใช้คำที่มีความหมายรุนแรงก็ได้ค่ะหากเราได้ทราบถึงกลุ่มผู้อ่านที่เป็นเป้าหมายของผู้เขียนแล้วจะช่วยให้เราอ่านด้วยความเข้าใจในตัวผู้เขียนได้ดียิ่งขึ้นเข้าใจวัตถุประสงค์และข้อความที่แท้จริงที่ผู้เขียนต้องการจะถ่ายทอดเราควรจะทราบว่าผู้เขียนต้องการถ่ายทอดงานเขียนนี้ให้ใครให้คนในช่วงอายุใดจำกัดเรื่องเพศไหมมีเรื่องของศาสนาหรือความเชื่อเกี่ยวข้องหรือเปล่าผู้อ่านน่าจะเป็นบุคคลทั่วไปหรือต้องมีการศึกษาในระดับใดเน้นเชื้อชาติใดเป็นพิเศษหรือเปล่าหรืองานเขียนชิ้นนี้เจาะจงเพื่อกลุ่มสมาชิกกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอาชีพใดอาชีพหนึ่งหรือมีเรื่องราวเกี่ยวกับรสนิยมทางเพศเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่หรือเป็นกลุ่มที่มีประสบการณ์ร่วมกันเป็นต้นค่ะ